everyone เฮ้ยภาษาอังกฤษเลยเหรอคุณจะไปอินเตอร์ได้ไหม EP นี้เป็น EP ที่เราโกอินเตอร์ไงเพราะว่าศิลปินที่เราจะนำมาพูดเป็นศิลปินที่ไม่ใช่แค่ในระดับเอเชีย แต่เป็นระดับดาวอังคาร แข่งขันแล้ว แต่ว่าวันนี้วงแบ็คพิงค์มันอีก4 คนไม่ใช่รายการเราทำ5 อันดับมาตลอดเลยนะ เราก็จะเอามาอีกคนนึงแต่เราจะยังไม่บอกว่าเป็นใคร แต่เป็นผู้ชาย อ้าว คนเกาหลีด้วย ดังด้วย แต่จะไม่บอกว่าเป็นอะไร ที่ทำเพราะว่าที่เราลงก็น่าจะเป็นวันเดียวกับที่ Blackpink ได้ปล่อย MV ที่ฟีเจอริ่งกับใครก็ไม่รู้1 คนฮะอ๋อ ชัวร์ปะเนี่ย ไม่ชัวร์ เอ้าพูดไปก่อนนู้นก่อนถ้ามันใช่ อ๋อ เราจะได้ตัดยังไง เป็นวันที่ Blackpink ได้ปล่อย MV ใหม่ที่ฟีเจอริ่งกับ Selena Gomez นะครับเราเคยทำ EP แรกที่เกี่ยวกับเสื้อวินเทจที่เป็นดาราคนไทยที่ใส่เสื้อวินเทจแล้วตอนนั้นเราทำลิซ่าไปด้วยน้องลิซ่าคนมาคอมเมนต์เต็มเลยว่าแบบทำแบ็คพิงทั้งวงเลยได้ไหมครับได้ไหมคะอะไรเงี้ยเฮ้ยว่ะก็น่าสนใจนะเสื้อวินเทจที่ Blackpink ใส่มีตัวไหนบ้าง5 อันดับเราจะเรียงจากถูกที่สุดไปมากที่สุดเหมือนเดิม ไปไหน เราไปดูกันเลยนะครับ5 อันดับเริ่มจากอันดับที่ 5 ก่อนนะครับ ไป ก็ลืมบอกไปว่าท้ายคลิปผมว่าผมจะแจกเสื้อคอนเสิร์ต Blackpink เอามาดูเลยไหม เดี๋ยวมาโชว์ตอนสุดท้ายดีกว่าเสื้อทัวร์ของนอร์ทอเมริกาเลยนะมีสกรีนหน้าหลังเดี๋ยวผมแจกตัวนี้เลย สวยเย็นเดอร์แทนเซ็กชั่น เอามาจากไหน น้องให้ อ๋ มา อ มาแล้วครับกลับมาแล้วเมื่อกี้ก็เห็นทั้งคลิปวิดีโอจีซูแห่งวง Blackpink นี่เองอันนี้เดี๋ยวเราต้องถามคนที่รู้เยอะกว่าเราหน่อยแล้วกันนะเราจะถามก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องเสื้อที่จีซูใส่เดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังต่ออย่างจีซูเนี่ยผมไปอ่านมาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ 4D 4D personality นี่มันหมายความว่าไง หมายความว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนมนุษย์ทั่วไป ยังไงวะ แบบว่าการกระทำความคิดบางทีเขาจะแบบเหมือนนั่งดูในอวอร์ดต่างๆอ่ะบางทีจะลองจับภาพจีซูดูจะเห็นอยู่ๆเอาแก้วน้ำขึ้นมาตั้งไว้บนหัว เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ทำโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีอาจจะแบบส่งยานถึงยานแม่อยู่ที่ดาวอังคาร 근데 그럼 퓨전이 아니잖아. 이사 똠얌 그 가루를 넣어보는 건 어때? 오. 근데 약간 고등어가 짜서 좀 맵기를 좀 จี 넣고 ซูเป็นคนที่สวยมากนะ เป็นคนที่หน้าสว ใช่ ยมาก จีซูคือวิชวลของวง วิชวลคืออะไรตรงนี้ วิชวลก็คือเป็นหน้าตาของวง โอเค อันดับที่ 5 นะครับจีซูที่ใส่เสื้อ The Beatles แต่ว่าเป็นเสื้อของยี่ห้อ Com d e g e r Song นะครับ จบแล้วเรื่องของจีซูแล้วก็เสื้อที่จีซูใส่ คือตอนเนี้ยรายการเราทำเกี่ยวกับเสื้อวินเทจถูกไหมกูพยายามหาเว้ยว่าจีซูใส่เสื้อวินเทจตัวไหนยังไง ซึ่งแบบพยายามหาแล้วคิดว่าไม่มีเลยเว้ยที่จีซูใส่เสื้อวินเทจกูไม่สามารถฟันธงได้ว่าจีซูใส่เสื้อวินเทจแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่กูสนใจมาก ซึ่งมันก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับชาววินเทจเนี่ยก็กำลังถกเหมือนกันบูทเล็กในความหมายตอนเนี้ยคือเป็นเสื้อที่แฟนคลับทำออกมาเสื้อที่ก็คือเอามาขายหรือเอามาแจกเลยเงี้ยคือเสื้อบูทเล็กวันนี้ผมจะมาเล่าเว้ยว่าไอ้บูทเล็กเนี่ยไอ้คำว่าบูทเล็กเนี่ยแม่งมายังไงคำเต็มๆของมันคือบูทเลกกิ้งบูทเลกกิ้งเนี่ยมันเกิดเมื่อแบบจะปี 1900 แล้วนานมากโดยที่มันเกิดขึ้นมาจากคนขาวเว้ยพยายามที่จะขนของผิดกฎหมาย เช่นเหล้าหรืออะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายอ่ะเข้ามาในช่วงหรือเข้ามาในพื้นที่ที่มันแบบเขาห้ามนำสิ่งนี้เข้ามาโดยการไงครับเอาเหล้าอย่างเช่นเขาขนเหล้าเข้ามาใช่ป่ะใส่ขวดเขายัดลงไปในรองเท้ารองเท้าบูทแล้วก็เข้ามาในสถานที่เขาไม่ให้นำเข้ามาไอ้คำศัพท์คำนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาเว้ย bootlegging หลังจากนั้นมีกฎหมายขึ้นมาว่าไอ้การ bootlegging เนี่ยมันผิดกฎหมายนะมันผิดลิขสิทธิ์เพราะอะไรรู้ป่ะอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลเว้ยเริ่มจากรัฐบาลที่รัฐบาลอ่ะเป็นฝ่ายเดียวที่สามารถที่จะทำบุหรี่ทำเหล้าแล้วก็ขายให้ประชาชนเท่านั้นชาวบ้านที่แบบเฮ้ยเขาก็ทำได้อ่ะแล้วทำไมแบบทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะทำไมเขาถึงแบบทำแล้วขายไม่ได้มันก็เลยเกิดการบูทเลกกิ้งไงผิดกฎหมายไงผิดกฎหมายเพราะว่ารัฐบาลบอกว่ามันผิดที่รัฐบาลไม่ได้เงินแล้วถ้ารัฐบาลนะใหญ่กว่าเรื่องนี้เยอะนั่งก่อนอยู่ด้วยกันจนล่วงเลยมาถึงประมาณปีแบบ50 60 70เริ่มเสื้อยืดเริ่มเข้ามามีบทบาทในการแต่งกายของคนทั่วไปเสื้อยืดเริ่มมีใช้ในวงดนตรีทาง Official หรือทางบริษัทต้นสังกัดของนักดนตรีเองเขาก็ต้องนำเสื้อออกมาขายถูกไหมใช่
แล้วบางคนอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยมันซื้อไม่ได้มันแพงอ่ะ Official มันขายแพงอะ อือหือ แฟนคลับในบางคนหรือบางกลุ่มเขาก็ทำเสื้อพวกเนี้ยออกมาตีด้วยขายที่ถูกกว่าลายสวยกว่า คือบูทเล็กเนี่ยถ้าจะเอาให้ถูกแบบว่าเราไม่ผิดกฎหมายจริงๆนะ อืม มันต้องมีการเปลี่ยนกราฟิกต้องมีการพลิกยูเอา Official มาปั๊มเหมือนสกินเป๊ะอย่างเงี้ยผิดลิขสิทธิ์ อ๋อ แต่ถ้ายูเอาแบบว่าเอาเสื้อมาสกรีนใหม่หรือมีกราฟิกใหม่มีรูปหน้าแบบใหม่หรือจะพาโรดี้การ ล้อเลียนอืม ใช่อย่างเงี้ยไม่ผิดลิขสิทธิ์นั่นแหละคือบูทเล็กคุณว่าไงคุณว่ามัน อ้าวนี่เข้าเรื่องนี้แล้วใช่ไหม แต่ผมก็อยากเพราะว่าคนมันถกกันเรื่องนี้แบบเยอะมาก ถ้าทางจริยธรรมเหรอ มันยังละเอียดอ่อนไปที่กูจะพูดว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะ กูเลยไม่กล้าตัดสินใจว่าการทำแบบนี้มันผิด 100% ไหมหรือถูก 100% ไหมถ้าอะไรที่กูไม่แน่ใจกูจะไม่ยืนยันแต่ถ้าทางกฎหมายกูว่าก็ว่าไปตามกฎ กฎมันว่ายังไงก็ทำไปตามกฎ อย่างที่บอกเรื่องของกฎหมายมันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนตั้ง ถ้าคนที่เขามีคุณธรรมเป็นคนดีเขาจะตั้งกฎหมายที่ดีและแฟร์ต่อทุกคนไว้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เห็นช่องโหว่นั้นแล้วสามารถเอาเปรียบคนอื่นได้เขาอาจจะตั้งกฎที่มันแบบไม่แฟร์กับทุกคนเพื่อเอื้ออำนวยต่อใครบางคนที่เขามีผลประโยชน์ร่วมเพราะฉะนั้นก็ไปคิดเอา ถ้ามองในมุมจริยธรรมอ่ะโดยที่คนเราอ่ะมันอยู่ในสังคมคนละที่อยู่แล้ว สังคมแบบนี้อาจจะอยู่ใน surrounding แบบนี้คนโตมาหรือโดนเลี้ยงดูมาไม่ก็คิดไม่เหมือนกันแล้ว บางทีการที่เราคิดว่าเราทำถูกอ่ะคนนี้อาจจะคิดว่าเราทำผิด ใช่เป็นไปได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นเส้นบางๆเนอะเรื่องจริยธรรมจริงๆแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสรุปแล้วอะไรคือถูกอะไรผิดแต่ว่ามันสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ที่ตัวเราว่าเฮ้ยเราแม่งตัดสินใจที่จะเลือกทำแบบไหนมากกว่าจบแล้วครับเรื่องบูทเลกกิ้งหรือเสื้อบูทเล็กเรามาดูราคาของเสื้อตัวนี้ดีกว่ามาเท่าไหร่เสื้อที่จีซูใส่นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,200 บาทแล้วกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4เลย มาแล้วครับนี่คืออันดับ4 โรเซ่ ผมเป็นจะพูดว่าเป็นแฟนคลับได้ไหมวะกูตาม IG โรเซ่อยู่อะ ถ้าเป็นแฟนคลับถ้าวง Blackpink เขาเรียกว่า Blinks Blink Blinks ใช่ป่ะมี S ป่ะ Blink Blink 182 อันนี้ ใช่ ใช่ นั่นมันเต้ชื่อต่างๆของแฟนคลับอะเขาก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะ อย่าง Blackpink เรียกว่า Blink อย่างBig Bang VIP Icon Iconic กูจะบอกว่าเฮ้ยคลิปนี้ที่เราทำแม่งดีว่ะ ทำไมวะ ทำให้คนสองกลุ่มอ่ะแม่งเข้าใจคำศัพท์ของแต่ละกลุ่มได้ อย่างเช่นคนที่เขาติดตามเรามานานแล้วเขาก็จะรู้ว่าเราทำเรื่องวินเทจใช่ปะเขาก็จะรู้เรื่องราวของวงเกาหลีแบ็คพิงค์ศัพท์ต่างๆใช่ปะส่วนคนที่เข้ามาดูเพราะว่าเป็นแบ็คพิงค์อะไร เขาไม่ เงี้ รู้ ย สับวิเทศ เขาก็จะรู้ว่าเรื่องราวของวินเทจเป็นยังไงเฮ้ย ใช่ เจ๋งอันนี้ งั้นเราขอข้อมูลโรเซ่หน่อยนิดนึง ขอดีว่ะ คุณน้อง Blink ครับ ในวงก็จะเป็นเมน vocalist กับ lead dancer เขาเป็นคนเต้นเก่งปะ ก็เก่งทุกคนนะ แต่เก่งทุกคน ไม่ได้อวยนะ แต่เก่งทุกคน ร้อง ร้องเหรอ โรเซ่ แต่โรเซ่ร้องเพลงดีจริง แล้วเล่นกีตาร์ด้วย Cause I'm your type, girl. If you got the wrong impression, you're not belong. You're not belong. พูดถึงเสื้อกันบ้างดีกว่าเว้ย เสื้อวงคิสปี 1996 1997 มันเป็นเสื้อทัวร์เว้ย ซึ่งทัวร์เนี้ยเป็นทัวร์ที่ทำเงินมากที่สุดของวงคิส โอ้ แต่เดี๋ยว 997 ใช่ แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำเงินไปเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงวงคิสเนี่ย มึงคิดถึงอะไร หน้าขาว อ่า ๆปากแดง เป็นแต่งหน้า ๆ แต่งหน้า จำง่ายไหม จำง่าย ชื่อวงจำง่ายไหม ชื่อมึงก็จำง่าย นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะมันเริ่มมาจากที่เขาอะอยากให้วงเนี่ยมีภาพลักษณ์หรือมีเอกลักษณ์ มีจุดเด่นที่จำง่าย แบบเห็นครั้งเดียวไม่กี่วิก็จำได้แล้ว ชื่อวงสั้นๆคำเดียวจำได้เลย วง Kiss คนที่เขาแต่งหน้าเขามีชื่อเขามีฉายานะของแต่ละคนเริ่มเลยคนแรกเลยครับ ชื่อพอล สแตนลีย์ก็คือเขาจะมีดวงตาตรงข้างขวา มีลิปสติกสีเชอร์รี่ที่ปากเว้ยบ่งบอกถึงความเป็นโรแมนติก เป็นคนที่มองโลกสวยงาม ฉายาของเขาชื่อ Star Child มาดูคนที่ 2 บ้าง จีนซิมมอน คือจีนซิมมอนได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีศาจในการ์ตูนเรื่อง Night and Bald Mountain พอเป็นปีศาจก็ต้องชื่อดีมอนไปคนต่อไปเลยเอชเฟดลี่
เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยมาจากนอกโลกเว้ย อืม แต่บางข้อมูลเขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นนักบินอวกาศ อ่า เพราะฉะนั้นฉายาของเขาก็เลยชื่อ Spaceman Spaceman หรือไม่ก็ Space Ace คนสุดท้ายเลยปีเตอร์คริสเนี่ยชื่อว่าแมวมี 9 ชีวิต บางข้อมูลก็บอกว่าเขาอะเป็นทาสแมว ก็เลยชื่อ Catman หลังจากที่เขาเหมือนแบบทัวร์กันมาตั้งนานใช่ป่ะ อืม มันก็เหมือนแบบมีสมาชิกที่เขาแยกย้ายออกไป อืม จนในกระทั่งปี 1996 เขากลับมารียูเนียนอีกครั้ง เป็น Original Member Alive Worldwide Lost City Reunion Tour กลายเป็นทัวร์ที่ทำเงินมากที่สุดตลอดกาลของวงคิส ซึ่งทัวร์ครั้งนี้ทำเงินไปทั้งหมด 4,300 ล้านบาท 4,300 ล้านบาท ใช่ มาดูราคาเสื้อกันดีกว่าว่ะ เสื้อของน้องโรเซ่ 4,200 ล้านบาท นั่นมันเงินที่ได้จากทัวร์คอนเสิร์ต มาดู 4,200 ไอ้อีสัตว์ไม่ของกู มาดูราคาเสื้อกันดีกว่า 4,000 ละไออีกคนได้สัตว์ มาดูราคาเสื้อที่โรเซ่ใส่บ้างดีกว่า 4,000 เฮ้ยไอ้สัตว์มึงไม่ใส่นี้ อ๋อไม่ได้ อ่า ไปหมดแล้วคนดูเราทั้งโลก สรุปนะครับ ราคาเสื้อของ Kiss Alive Worldwide Tour ราคาอยู่ที่ 6,000 บาท แต่คุณรู้เลยไหม ทำไมครับ ตัวเนี้ย ทำไมครับ ตอนก่อนโรเซ่ใส่อะ อือฮึ อยู่ประมาณ100 กว่าเหรียญก็คือ 3,000 กว่าบาท อือฮึ 3,000 ไม่เกิน แต่พอโรเซ่ใส่ 4,000 ปั้งเนี่ยแหละ 6,000 7,000 8,000 เลย กลับมาแล้วนะครับ น้องเกียวของเราครับ หรือน้องเจนนี่แบล็คพิงค์นะครับ เดี๋ยวกันนะ น้องเจนนี่คือยังไงขอความรู้หน่อยครับผม คือถ้าแบบพูดถึงเจนนี่ปุ๊บ ทุกคนจะปึ๊บขึ้นมาเป็น Chanel เป็น Chanel House Ambassador คือสมัยก่อนเลยอะทุกคนถ้าไปดูรูปภาพที่สนามบินจะแบบเจนนี่คือ Chanel เขาเรียกว่า Airport Fashion ป่ะ Yeah เป็นยังไง right อะ ก็เหมือนแบบเวลาศิลปินจะเดินทางเงี้ย ไป มันก็จะมีพวก ต่างประเทศ ตากล้อง เออ คอยถ่ายอย่างเงี้ย แล้วศิลปินเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีตากล้องเขาก็จะแต่งตัวกันแบบ อ๋อ จัดเต็ม จัด ก็ เต็ ไม่ ม บางคนก็ไม่ได้เต็มหรอกแต่บางคนก็แต่งตัวแล้วแบบเฮ้ยบางคนแต่งตัวดีอะไรเงี้ยเป็นคำที่เหมือนแบบขึ้นมา Airport Fashion อะไรอย่างนั้น โอเค ในโพสิชันของวงก็จะเป็นเมนแรปเปอร์กับลีดโวคอลิสก็ร้องได้แล้วก็แรปได้ด้วย ก็จะเห็นในเพลงว่าสามารถร้องขึ้นไปไฮโน้ตได้แล้วก็แรปดี เอ้ยเรามาพูดถึงเรื่องเสื้อบ้างดีกว่า เสื้อ ICDC ที่ เจนนี่ใส่ ครับผมเซ็กซี่เขาก็แบบอัดแอปอ่ะ เหมือน ให้เขาเข้า ตั กั ด บ ตร ตัว งไหล่ด้วยนะ ตัดตรงไหล่แล้วก็ เออ คลอปแล้วก็ตัดให้มันขาดนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นตั้งใจตัดไม่น่าจะแบบว่าเก่าแล้วขาดเอง อือหือก็จะเป็นเสื้อ ACDC World Tour ปี 1988 โอ้ ปีเกิดผมเอง เสื้อ 32 ปีแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ ซึ่งคำว่า Heat Seeker เนี่ย เป็นชื่อเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Blow Up Your Video อืม เป็นสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 11 คือถ้าพูดถึง ACDC อ่ะมึงก็จะนึกถึงคนที่ชื่ออังกัสยังเว้ย มือกีตาร์ มือกี ที่ ตาร์ ใช้ SG Gibson ใช่ แต่งชุดนักเรียน วันนี้กูจะมาพูดถึงเลยว่าจุดเริ่มต้นของการแต่งเป็นชุดนักเรียนสีกีตาร์ SG อ่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเว้ย ในเดือนเมษายนปี 1970 ซึ่งวง ACDC เกิดขึ้นแล้วนะ แล้วก็มีคิวแสดงคอนเสิร์ตที่วิกตอเรียพาร์ค ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ซ้อมดนตรีกันอยู่ในห้องนอนเขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย กูอยากให้วงเราอ่ะ แม่งแบบมีคอสตูมว่ะ มันทำให้แบบเราดึงจุดสนใจจากคนอื่น จะ ได้ ได้มีคาแรคเตอร์ มันจะได้มีคาแรคเตอร์อะทุกคนก็แบบว่ะเห็นด้วย ซึ่งแองกัสอะคิดไม่ออกไว้ตอนแรก แต่ไอเดียเนี้ยในการแต่งชุดนักเรียนอะไม่ได้มาจากตัวเขาเองเว้ยแต่มาจากพี่สาวเขาคือทุกๆวันอะแองกัสยังก็จะแบบกลับมาจากโรงเรียน เดินเข้าห้องนอนปิดประตูปั้งเอากีตาร์เข้ามากระหน่ำกีตาร์ซัดทั้งวันทั้งคืน โดยที่แบบชุดนักเรียนอะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะพี่สาวเขาแบบมึงนี่แม่งแบบบ้าดีว่ะแบบเป็นแบบวัยรุ่นเกรียนที่แบบซ้อมกีตาร์ทั้งวันโดยที่แบบมึงไม่ไปอาบน้ำไม่ไปเปลี่ยนชุดเลยหรือไงก็เลยบอกว่างั้นก็ใส่เสื้อนักเรียนอะขึ้นเล่นกีตาร์เลยละกันเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้แองกัสยังอะใส่ชุดนักเรียนมาจนถึงทุกวันนี้เว้ยแล้วก็เป็นภาพจำของ ACDC ซึ่งราคาเสื้อ ACDC Heat Seeker อยู่ที่ 13,000 บาท เริ่มแรงแล้วนะ ก็ปีอะไรอ่ะ ปี88อันดับที่ ยังไง 2 ไม่ใช่แบ็คพิงค์แหละ นี่คือคนที่ปริศนาที่เราบอกว่าจะเอามา
ให้ครบ5 คน อ่ะฮะ เขาคือใครปุ้มกลับมาแล้วครับกับ G-Dragon แห่งวง Big Bang หรือชื่อเกาหลีเรียกว่า จียง จียงทำไมถึงเป็นจียงถึงเป็น G-Dragon รู้ปะ ไม่รู้ครับ ทำไมครับผม เพราะว่า รู้ จียงภาษาเกาหลีแปลว่ามังกร อ๋อเท่ว่ะ เท่ แล้วชื่อเต็มเขาควรนามสกุลควร นั่นแหละจีราก้อนจีแรก เห็นไหมเขาใส่เสื้ออะไร กูว่าจีแล้วก็นี่คือสายแฟชั่นหรือเปล่าวะ ใช่แฟชั่นมากแฟชั่นจ๋าแล้วก็แต่งตัวแบบนำเทรนด์ไปเยอะ มีแบรนด์ของตัวเองปะ ใช่มีแบรนด์ของตัวเองด้วย คุณเล่าเกี่ยวกับ G-Dragon ให้ผมฟังสักนิดได้ไหมครับ จีราก้อนเป็ ครั น บผม ลีดเดอร์ของวง Big Bang มีแบรนด์เป็นของตัวเอง ชื่อ Peace Minus One ใช่แบรนด์เขาคือถ้าจะเห็นคือเป็นดอกลิลลี่ที่กลีบอะหายไป1กลีบ อ่า มีความหมายไหม คือจีราก้อนเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขา ที่เป็นตัวเหมือนตัว Peace Minus แล้ว Plus One อะ อืม พอดูดีๆมันจะเป็นเขียนคำว่า GD อ๋อ เขาก็เลยเอาเลือกดอกลิลลี่แล้วขีดออกมาให้มันเหมือนคำว่า GD ที่ผมรู้แบบรู้เลยนะ เคยมาคอลแลบกับไนกี้แล้วรองเท้าไนกี้ก็คือรีเซลแบบโบบ้าบอล กดไม่ทันอะเพราะเนี่ยตื่นมากดไม่ได้ คือแบบเป็นไนกี้รุ่น Air Force One อือฮึ โคตรสวยแบบเท่มาก เพราะว่าG-Dragonเนี่ยใส่เสื้อวินเทจเยอะมากหลายตัวมากสามารถทำได้5 อันดับเลย โอเค ถ้าใครอยากดูแบบ5 อันดับเสื้อวินเทจของG-Dragon คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับโอเค กลับมาที่สาระของเสื้อที่ G-Dragon ใส่ดีกว่า เป็นเสื้อวง Pink Floyd ปี 1987 1988 คุณเห็นลายเสื้อนั้นใช่ไหม อือฮึ คุณเห็นเป็นรูปอะไร ที่แบบวางเรียงๆ ใช่ คืออะไรอ่ะ มึงเสื้อปะว่ารูปที่คุณเห็นนะที่เรียงกันบนชายหาดนั้นนะไม่ใช่กราฟิกนะไม่ใช่ทำมาจากคอมพิวเตอร์นะอันนั้นน่ะคือรูปถ่ายจริงๆ โดยใช้เตียงโรงพยาบาล700 ตัวเรียงอยู่บนชายหาดนี่ไงคุณเห็นเตียงไหมเนี่ยเตียงเรียงกัน700 ตัว ทำไมต้องเป็น700 ตัวพอดีเป๊ะวะ คือไม่รู้ว่า 700 ตัวพอดีเป๊ะเพราะอะไร แต่ว่าความคิดเนี้ยที่ทำไมมึงต้อง เอาเตียง อ มาวา ลั ง งการขนาดนี้ เพราะว่างบในการถ่ายทำภาพเนี้ย 500,000 เหรียญนะ 500,000 เหรียญ ในการถ่ายทำปกอัลบั้มเนี้ยผมจะเล่าว่า มา มันเกิดขึ้นมาจากเนื้อเพลงของเพลง Pink Floyd เนี่ยชื่อเพลงว่า Yet Another Movie ซึ่งในเนื้อเพลงนั้นอ่ะมันเขียนว่า A Vision of an Empty Bed an Empty Bed ก็คือเตียงแค่ตัวเดียวใช่ป่ะแต่เดวิดกิลมอร์เนี่ยเห็นภาพแบบเตียงตัวเดียวแล้วแบบไม่อลังการอ่ะเขาก็เลยแบบว่าเปลี่ยนคำใหม่เว้ยเป็น A Vision of Empty Beds Bed ที่มี S ก็คือเบสที่มากกว่า1เตียงมากกว่า1เตียงเฮ้ยได้ไอเดียมาแล้วเขาจะทำปก cover อัลบั้มนี้โดยการที่จะใช้เตียงให้เยอะมากๆเรียงบนชายหาดก็เลยพยายามถ่ายที่ LA ก่อนแต่แบบเขาหาเตียงไม่พอเว้ยต้องไปถ่ายที่ไหนดีวะไม่ถึงจะมีเตียงได้เยอะขนาดนี้แล้วก็มีบีชมีทะเลอะไรเงี้ยเขาก็เลยยกกองถ่ายไปถ่ายที่อังกฤษ I wanted to shoot it in LA where the light would be better. Couldn't find the beds. So we had to do it in England and we found 700 wrought iron Victorian hospital แล้วตอนไป beds. ถ่ายที่อังกฤษก็คือได้เตียงมาจากโรงพยาบาลเก่าประมาณ700เตียงแล้วก็นั่งเรียงเตียงนั้นนะยาวเป็นแถวยาวตามที่กิลมอร์เขาตามที่กิลมอร์เขาไปบอกช่างภาพที่ชื่อว่า Storm Torgerson ว่าเขาเห็นภาพนี้แล้วเขาอยากได้ภาพนี้เขาก็เลยไปบอก Storm เนี่ยเขาก็จัดการให้เว้ยโดยแบบว่าปกอัลบั้มนั้นน่ะก็จะมีเตียงเรียงกันเป็นจำนวนประมาณ700ตัวแล้วในภาพก็จะมีกลุ่มหมากลุ่มหนึ่งจะอยู่ด้านขวาจะเห็นเป็นแบบแถวสีดำๆนั่นแหละคือหมาเขาพูดถึงชื่อเพลงหนึ่งที่ชื่อว่า Dog ในอัลบั้มแล้วก็จะมีเครื่องบินเป็นจุดเล็กๆคือนั้นน่ะเครื่องบินโอ้โหนี่มันเป็นอีสเตอร์เอ็กนะเนี่ยใช่ถ้าแบบดูว่าไม่รู้อะแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเตียงกับเมดคนหนึ่งที่ยืนอยู่อันนั้นคือไม่รู้ความหมายจริงๆว่ามันมาจากไหนก็เนี่ยในการที่จะถ่ายรูป cover อัลบั้ม1รูปใช้งบ 500,000 เหรียญบินไปถ่ายอังกฤษแล้วความจริงคือไม่ได้ถ่ายเสร็จภายในวันเดียวด้วยนะวันแรกที่ไปฝนตกเรียงเตียงเสร็จแล้วอะแต่ฝนดันตกยกเตียงเก็บอีก2 วีคต้องกลับมาถ่ายใหม่
ลำบากวะตัวนี้ที่ G Dragon ใส่นะครับ Pink Floyd ปี 1988 นะครับ อยู่ที่ราคา 14,000 ถึง 15,000 บาท โอเคใส่ได้ โอเค ไม่ตอนแรกอ่ะอาจจะคิดว่าแพงแต่พอฟังสตอรี่เรื่องเตียงแล้วเอาเถอะ ใช่ ใส่ได้ ใช้ได้ สุดท้ายแล้วก็รู้แล้วแหละว่าใครเหลือคนเดียวละ With your enemy, I just wanna make out in the summer. ถัดมาแล้วครับ อันดับที่ 1 นะครับ น้องลิซ่ามาโดบานของเรา น่าจะเป็นคนที่มี follower ใน Instagram มากที่สุดในวงการเกาหลีนะตอนนี้นะ ผมมันเป็นคนฟังเพลงเยอะอยู่นะผมก็ดูแบบเพลงเกาหลีฟังเพลงนี่นั่นอะไรเงี้ย ตอนที่ Blackpink เดบิวต์มาใหม่ๆแล้วก็แบบเฮ้ยวงนี้คือคุณภาพมาก ชอบเพลงดีมาก MV ดีมาก แล้วก็ยังไม่รู้นะว่าคนเนี้ยเป็นคนไทย ก็ฟังแล้วก็ตามมาเรื่อยแบบเฮ้ยเจ๋งฟังมาเรื่อยแล้วก็เริ่มมีกระแสมาในไทยว่าเอ้ยคนเนี้ยคือคนไทยคนนี้คือคนไทยแล้วก็คนนี้คือคนไทยเหรอแล้วกูก็แบบเฮ้ยกูชอบคนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบชอบลิซ่าก็คือแบบประทับใจตั้งแต่แบบว่าเห็นแรกๆเลยก็แบบความจริงก็คือภูมิใจมากนะเว้ยที่แบบที่คนไทยแบบไประดับโลกแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือแบบเวอร์ไวด์มาก กูรู้สึกว่าระดับโลกสมัยก่อนเราจะพูดว่าระดับโลกได้ แต่จะแบบมีความค่าเขินๆน่ะระดับโลกแบบอาจจะระดับโลกแบบไม่จริงอ่ะแต่อันเนี้ยกูขอพูดว่าแบบระดับโลกแบบจริงๆแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเขาอะนำชื่อเสียงของประเทศไทยอะไปสู่ระดับโลกด้วย คนก็รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ทำให้คนรู้จักประเทศไทย นี่เป็นประเทศเหรอบางคนยังไม่รู้จักเลยตอนนี้เราอยู่อเมริกาบางคนแบบไทยแลนด์ ไต้หวัน บางคนยังบอกไต้หวันอยู่เลยอ่ะไทยแลนด์คือประเทศเหรออะไรเงี้ย ใช่ผมมาบอกแล้วว่าผมอะชอบโรเซ่คุณชอบใครมากที่สุดในวง ผมลิซ่าเป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบไม่รู้ดิสำหรับผมโลกมันสดใส น้องลิซ่ามีชื่อเก่า ชื่อเก่าคืออะไร ชื่อเล่นเก่า ชื่ออะไร ออกแต่ง นี่ ผมรู้จริง ในโพซิชันในวง ผมรู้ เป็นอะไร แบ็คบ็อก นั่นชื่อเก่าแล้วมึงมาสลับทำไม โพซิชันในวง Main Dancer Lead Rapper Sub Vocalist แล้วก็ มักเน่ เดียวนะ4อย่างเอาไปทีละอย่างเลยได้ไหมอย่างแรกคืออะไรนะ Main Dancer โอเค อันนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้ว เต้นเก่งอันดับที่ Lead Rapper 2 ส่วนใหญ่ผู้หญิงแล้วก็ต้องใช้เสียงสูงใช่ป่ะแต่ลิซ่าแล้วบางทีแบบโคตรขู่อะเป็นแบบเสียงต่ำอันดับที่ 2อันดับที่ 3มี Sub Vocalist คือสามารถเขาก็ร้องเพลงได้ด้วย อันดับที่ มักเน่ 4มักเน่แปลว่าอะไรครับ มักเน่ก็คือเป็นว่าน้องเล็กสุดของวง อายุน้อยสุด ใช่ ลิซ่าคืออายุน้อยที่สุดของวง ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องเสื้อดีกว่าที่ลิซ่าใส่เสื้อที่ลิซ่าใส่คือเสื้อ Tupac All Eyes on Me Bootleg ปี 1996 ซึ่งคำว่า All Eyes on Me อ่ะเป็นชื่ออัลบั้มสตูดิโออัลบั้มที่ 4 เว้ยถ้ามึงมองลงมาข้างล่างเสื้อจะเขียนว่า Are You Still Down นั่นอ่ะเป็นชื่ออัลบั้มสตูดิโออัลบั้มที่ 6 นี่ไงมันเป็นเสื้อบูทเล็กเพราะว่าเอามาผสมกัน เอามาสองแล้ว แล้วแบบ ไปหมดเลย 2 อัลบั้ม 1996 1997ถ้าเทียบว่าเคิร์ทโคเบนอ่ะเป็นตำนานของชาวกันชาวเทเลทีฟอ่ะทูพักก็คือตำนานของโอสกูแรปเปอร์ ฮิปฮอป ใช่ เป็นแรปเปอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เดี๋ยววันนี้กูจะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์เสียชีวิตของทูพักทูพักเนี่ยได้ไปที่ลาสเวกัสไปดูศึกกำปั้นไม้ไทสัน Mike Tyson. Storm to get to Mike Tyson. Okay? Bruce Seldon cannot. จากที่เขาดูเสร็จเนี่ยเขาก็ขับรถไปบนถนน แล้วเขาก็ไปจอดอยู่ตรงไฟแดง ถนนนั้นชื่อว่า East Flamingo Road ตัดกับถนน Clover Lane เขาก็ขับมาเลนกลาง แล้วเขาก็ไปจอดไฟแดง ก็มีรถขับมาฝั่งซ้ายมาจอด เขาก็คุย What's up, girl? Where y'all going? About to go to the club. Can me and my homegirl go too? Hell yeah. สักพักหนึ่งก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจากฝั่งขวา แล้วก็จอด หลังจากที่ทุกผักหันไปเห็น
เอามาสรุปเรื่องราคาเสื้อตัวนี้ดีกว่า เสื้อทุกผัก ที่ลิซ่าใส่ ให้คนที่ไม่รู้จักเสื้อวินเทจถ่าย เอฟขอถ่ายได้ปะ ได้ ได้ เปิดให้ดู เอฟขอดูรูปหน่อยดิ โอเค อันนี้อันดับ 1แล้วนะ อะไรนี่เหรอ เนอ เออ ดูรูปนี้มีทูผัก คุณ ที่ ลอง กำลัง วิเคราะห์ เงยหน้าตามองกล้องแบบเคิม ผมพี่ ผม มัน ไม่ ละเอียด คุณได้ราคา ๆค่าทาง25,000 25,000เป็นคำตอบที่ คุณก็ช้าเหมือนกันเนี่ย ผิดครับ ถูกกว่านั้น ตัวนั้นเหรอ1,000แล้วกัน โอ้ถูก กูมันคือเขาบอกอันดับ 1ไง เอา กูเฉลยดีกว่ากูลองถาม18,000 บาท เฮ้ยอืม 18,000 บาท ไม่ธรรมดา คนที่เล่นเรื่องเสื้อวินเทจแรปทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าอะไรที่เป็นเสื้อทูพักอะราคาขึ้น ยิ่งบางเสื้อที่มีสตอรี่ด้วยนะ โอ้โห ราคายิ่งวิ่งสบายเลย ขนาดเสื้อปีใหม่เนี่ยที่ลิซ่าใส่ อืม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบูทเล็กคือไม่ใช่ออฟฟิเชียลทำการที่ออฟฟิเชียลไม่ได้ทำแปลว่าจำนวนมันไม่ได้เยอะ พอจำนวนไม่ได้เยอะ มันก็เลยราคาแพง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปีเก่าปีนี้ด้วย อยู่ที่ว่าความต้องการของตัวนั้นนะมันสูงมากแค่ไหน คนให้ค่ากับเสื้อหรือสิ่งของนั้นมากแค่ไหน ขอสรุปแบบในคนที่ไม่ได้แบบติดตามวงเกาหลี พอมาได้รู้เรื่องของวงเกาหลีมากขึ้น ก็ทำให้เรารู้ว่าแบบว่าเฮ้ยวงการเกาหลีก็แบบมีระบบที่ดี แล้วกว่าเขาจะได้ออกอัลบั้มอะมันไม่ใช่การที่เขาเข้าไปเต้นแป๊บๆแล้วเขาก็ได้ออกทำมันจนชำนาญอ่ะ ใช่ก็ดูอย่างเจนนี่ดิฝึกมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่กว่าจะได้เดบิวต์อะ เอาจริงๆ วงการเกาหลีแต่ก่อนก็เป็นที่ยอมรับของเอเชีย แต่ตอนเนี้ยเป็นที่ยอมรับของคนระดับโลกแล้ว ระดับโลกที ขอดูมุมมองของคนที่ไม่ได้รู้เรื่องวินเทจแล้วมานั่งฟังวันเนี้ย พูดถึงเรื่องเสื้อวินเทจหน่อยดิว่าแบบ ได้ ความรู้ได้อะไรบ้างจากตรง มั นี้ นมีสตอรี่มันมีอะไรไงไหม คิดว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแฟชั่น แต่คิดว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็น history เป็น story ของเขาเอง อย่างคือเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าจีราก้อนใส่ Pink Floyd คือ 1988เพราะจีราก้อนเขาจะเป็นคนที่อินในเรื่องปีเกิดเรื่องไปก็เลยแบบคิดว่าน่าจะเป็นแบบ story ที่ทำไมเขาถึงเลือกเสื้อตัวนี้มาใส่เหมือนกัน คือเป็นเลขนำโชคของเขาเลยเขาก็เลยเลือกมาใส่ แล้วก็มันจะมีเรื่องแบบว่าอย่างเช่นอาจจะเป็นหนังเก่าๆที่แบบว่าเราโตขึ้นมาแล้ว เราเห็นสมมติเสื้อจูเลสิกปาร์กเนี่ยเราเคยดูภาคแรกเนี่ยแล้วเราเห็นเสื้อตัวเนี้ยที่แบบเฮ้ยสมัยก่อนพ่อเราเคยซื้อเสื้อตัวนี้มาแบบตอนเรายังเด็กอะแล้วเราเห็นอีกรอบหนึ่งเราก็แบบเหมือนมันเป็นความทรงจำในวัยเด็กเราไม่ได้ซื้อเสื้อเราซื้อสตอรี่ของมันเราซื้อเรื่องราวของเสื้อตัวนั้น EP นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปบอกว่าจะแจกเสื้อ Blackpink จะบอกนะว่าเป็นเสื้อที่คุณไปดูคอนเสิร์ตแล้วซื้อมา ปีที่แล้วผมไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ที่อเมริกา ซึ่งตอนนี้เราอยู่อเมริกาแหละเวลาผมไปดูคอนเสิร์ตอะไรผมจะชอบซื้อเสื้อเก็บไว้เนี่ยเป็นทัวร์คอนเสิร์ตนอร์ทอเมริกาของ Blackpink นะครับอันนี้ของ Official เลยนะไม่ใช่บูทเล็กแล้วผมก็จะแจกโอเคมาก ติกาหน่อย กติกาที่จะแจกเสื้อตัวนี้ครับตัวนี้ผมใส่ไปแล้วนะโทษทีคือแบบว่าก็คือผมซื้อมาใส่จริงๆเลยสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ Blackpink อยากได้เสื้อนี้ลองมาคอมเมนต์นะกด subscribe ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเสื้อวินเทจดีกว่าแค่สิ่งที่คุณเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้จาก EP นี้ก็พอแล้วสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเราอยู่แล้วคนที่เล่นเสื้อวินเทจอยากได้เสื้อนี้คอมเมนต์เหมือนกันแต่เป็นคอมเมนต์บอกว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับวง Blackpink หรือมีความคิดเห็นกับสมาชิกในวง Blackpink คอมเมนต์ที่ถูกใจที่สุด ใช่ แล้วก็ส่งเสื้อตัวนี้กลับไทยไปให้เพราะตอนนี้เราอยู่อเมริกานะใช่ เสื้อตัวนี้ไซส์อะไร ไซส์ XL ผมใส่แต่มันดูโอเวอร์ไซส์อยู่เป็นป้าย Tolex เป็นป้ายของที่นี่แหละอเมริกา โอเคจบแล้วนะ งั้นก็ขอฝาก channel นี้ด้วยนะครับที่เราทำขึ้นมาช่วยกด subscribe กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยใครที่คอมเมนต์แล้วเอาคลิปนี้ไปแชร์ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากจริงๆ เป็นกำลังใจชั้นดีแล้ว ใช่ ก็ถ้าใครชอบ EP แบบนี้อยากให้เราไปพูดถึงใครเรื่องอะไรใน EP ต่อไปก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ก็ จบแล้วนะ ใช่ขอบคุณน้องคนหนึ่งด้วยที่มาช่วยเราเรื่อง Blackpink ใช่ ถ้าใครอยากเห็นหน้าน้องเขาก็ไปดู EP McDonald ได้ ที่นี้แล้วโอเคก็ดูได้ครับแล้วให้เอฟเป็นคนปิด เฮ้ยไม่เอา หรือมึงจะให้กูเปิด
โหปิดอะไรไม่ปิด ลองปิดแบบสไตล์เอฟดิ ปิดรายการดิ อะไรปิดว่าอะไร ไม่รู้ จากนี้ต่อไปก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เพราะว่าแชร์แนลคงปิดแล้วแหละ ไม่ใช่ปิดแชนแนลสิรายการ รายการปิดรายการมึงปิดชแนลโอ้โหเอฟ พออะไร พอจบไปดีกว่า ทำไมเหรอไม่ปิดแชร์แนลเหรอ เราลืมพูดอย่าง เสื้อกูปะ